1 2 3 4ไปก่อน like this story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคำแบบไหนพอจะครองใจเธอได้ไหมก็คนนี้นักตรงไทป์ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวบรวมความกล้าจะเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังบาดซาดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยังบาดซาดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยังบาดซาดยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy ปล่อยเธอไปปล่อยเธอไปปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy